ครับวันนี้ผมจะมารีวิวอมยิ้มเรืองแสงบวมเรืองแสงแล้วผมจะเอาหุ่นมือออกแล้วมาดูกันมันคืออะไรนี่แล้วอันนี้อุ้ยเขาให้อะไรมาเนี่ยนี่มันวัดยังไงมันคือวัดยังไงอุ้ยนี่ครับไฟนี่ครับนี่ครับปีไฟแล้วอุ้ยเขาให้หักครับเขาให้หักให้มันมีเสียงกรองมันจะมีเสียงแล้วปิดยังไงนะเขาต้องใช้ตัวประกอบด้วย นี่คือตัวประกอบเอาไปแกะตัวประกอบค่ะน้องไฟต้องมีคนช่วยอะไรบ้างเนี่ยครับตอนนี้เราได้ชิ้นส่วนแต่ละส่วนครบหมดแล้วนะครับที่เหลือเราก็เอามาทำเป็นหมวกกันเอาอันนี้ใส่ไว้ตรงนี้ไฟยากมากแล้วว่าตอนนี้มีกี่จุดมากัน1 2 3 4 5 6 7 8จุดตอนนี้1 2 3 4 5 6 7 8จุดแล้วไอ้ตัวนี้จะเอาไว้เก็บปีกกับตัวนี้เปะเข้าไปพร้อมกันอย่างนี้นี่ใส่เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่อย่างนี้นะขั้นแรกทำเป็นวงกลมฟอยอได้แล้วกะลาครอบหัวแต่มันยังไม่สมบูรณ์เลยแค่ปีกหัวมาเอาหาปีกหัวกันตรงนี้นี่เอาตัวที่มันเหลือรูเอามาตรงนี้นะครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าไปอีกตรงนี้ตรงการปีกหมวกแล้วนี่ปีกหมวกโอ้ยมันเบี้ยวนิดนึงนะผมขยับกันไปแล้ววัดยอวัดโลไฟทุกคนจะได้เห็นความมหัศจรรย์สีสวยอลังการงานสร้างโมนี่อุ้ยเรื่องแสงสวยมากเลยหันข้างหันหน้านี่หันข้างหันหลังนี่อย่างเท่โอเคแล้วผมจะลองสีฟ้าเปิดไฟแล้วผมเปิดไฟเลยนะครับมาต่อไปกันเลยคืออมยิ้มอันนี้น่าจะต่อยากหรือง่ายหรือกันได้ละชิ้นส่วนเดิม
อ้าวให้ตัวอื่นมาลงมาก่อนเหรออ่ะนี่อุ้ยเอิมยิ้มหมดยังหมดแล้วแค่นี้มาเอามาปักเอาผมจะลองแกะนี่ก่อนเขามีอันนี้มาให้ด้วยอ๋อนี่คือไม้นี่คือมาลองเปิดดูสีกันอันนี้มีสีน้ำเงินมาให้ด้วยโอ้ปวดจิตตกใจอ้าวนี่ไงนี่ขั้นแรกไปอันนี้ไปอันนี้กดจิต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 แล้วต่อไปผมจะใส่แป้นอมยิ้มกันนะครับเดี๋ยวผมต้องเอาสีชมพูใส่ก่อนนี่เอาตรงนี้ใส่เข้าไปตรงนี้ค่อยๆไปแล้วจุงไปรับไปอีกผมลองผลนะครับนี่ดูอร่อยอร่อยอร่อยมากเลยอร่อยหมดแล้วสปินเนอร์ชัดๆเลยอย่างนี้สปินเนอร์สปินเนอร์มาเปิดไฟเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนนะครับ